องขวัญดาวก็จะมาโชว์เปียโนด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะคะพร้อมไหมคะน้องขวัญดาวพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องขวัญดาวด้วยค่ะ